ฮัลโหลทุกคนกลับมาเจอกับนาเดียนะคะวันนี้เดียก็จะมาพูดเกี่ยวกับประสบการณ์เรียนภาษาจีนของเดียนะแล้วก็คือเดียสอบ HSK 4 กับ 5นะคะแล้วก็จะมาเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นสอบผ่านหรือว่าทำอะไรบ้างเนาะคือเดียตอนนั้นคือโชคดีที่ว่าเดียอยู่จีนแล้วก็คือได้เรียนภาษาจีนเนาะเดียไปอยู่จีนประมาณ3 เดือนนะคะแล้วก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าตอนนั้นสอบ HSK 4 HSK 5 ผ่านได้ไงเนาะคือเดียสอบ HSK 5 มาประมาณ2 ปีละแล้วเดี๋ยวตอนนี้ก็จะมาสอบใหม่นะคะเพราะว่ามันหมดอายุไปแล้วก็เลยว่าจะมาสอบใหม่ปีนี้แล้วก็อยากให้มันจำได้มากขึ้นหลายๆคำศัพท์หรืออะไรเงี้ยของเดียตอนนี้ลืมไปแล้วเนาะก็จะมาเล่าให้ฟังจากประสบการณ์ตัวเองเลยนั่นแหละว่าตอนนั้นทำยังไงบ้างเดียก็จะมาบอกว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงเนาะสิ่งที่เดียทำแล้วก็อยากจะมาเล่าให้ฟังนะคะเพื่อใครอยากเรียนภาษาจีนแล้วก็อยากสอบ HSK 4 HSK 5 ให้ผ่านเนาะโอเคสำหรับ HSK 4 นะคะอันนี้เป็นข้อสอบ HSK อันแรกเลยที่เดียสอบคือเดียไม่ได้สอบ HSK 2 หรือ 3 มาก่อนก็เลยต้องจำทั้ง 1,200 คำเนาะใน HSK 4 มันจะต้องสอบประมาณนี้แล้วคือเดียก็มีเวลาประมาณเดือนกว่าก็เดียก็แบ่งเวลาเป็นว่าแต่ละวันเนี่ยจะต้องจำกี่คำเนาะก็แบ่งออกมาได้ประมาณ 25-30 คำฉะนั้นมันก็จะใช้เวลาประมาณ40 วันเนาะที่จะจำคำศัพท์ทั้งหมดแล้วคือแต่ละวันเนี่ยเดียก็จะมาคัดคำศัพท์นะคะแล้วก็ดูว่าเราจำได้หรือเปล่าเพราะว่าคำศัพท์ในภาษาจีนนะเดียว่ามันยากในระดับหนึ่งนะการเขียนการอะไรเงี้ยหลังจากนั้นคือเดียก็จะมีหนังสือเล่มสีแดงเนาะคือมันเป็น HSK 4 Standard Course นะคะซึ่งหนังสือเล่มนี้มันดีที่ว่ามันมี grammar ของมันแล้วเราก็เห็นรูปประโยคเพราะมันจะมีบทความในแต่ละบทแบบเป็นสั้นๆอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราสามารถเอามาใช้ได้แล้วถ้าเรารู้คำศัพท์เราจำคำศัพท์ได้แล้วเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นไปอีกมันคืออาจจะทำให้เราเข้าใจได้มากกว่าแต่ตอนนั้นเดียมีเวลาแค่เดือนกว่าก็เลยใช้2 วิธีนี้ค่ะก็คือทำแบบฝึกหัดไปด้วยแล้วก็จำคำศัพท์ไปด้วยเนาะโอเคส่วน HSK 5 นะคะเรียกว่าอันนี้มันยากขึ้นมาสเต็ปหนึ่งเลยคือยากจริงๆตอนนั้นที่เดียทำมาเดียรู้สึกเลยว่ามันโหดร้ายมากคือตอนนั้นเดียมีเวลาประมาณ 3-4 อาทิตย์นะคะแล้วก็คือคำศัพท์ของ HSK 5 ค่ะที่ต้องจำก็มีเพิ่มมา 1,300 คำซึ่งรวมทั้งหมดเป็น 2,500 คำเนาะรวมกับ HSK 4 ฉะนั้นสิ่งที่เดียทำก็คืออาทิตย์แรกจำคำศัพท์ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็อย่างน้อยให้มันผ่านหูผ่านตามาบ้างแล้วก็คือคัดคำศัพท์เลยแล้วก็ทำทุกอย่างเลยแบบให้เราจำได้จะแปะโพสต์โน้ตจะทำอ่านบนโทรศัพท์ด้วยแบบเวลาว่างมันจะมีแอปนะคะที่เราสามารถดาวน์โหลดได้แล้วมันเป็นคำศัพท์ของ HSK 5 ซึ่งเราก็ใช้แบบจำในนั้นได้เลยซึ่งดีมากเดี๋ยวว่าแล้วอย่างที่2ที่เดียทำคือเดียไม่ได้มีหนังสือ standard course เหมือน HSK 4 ตอนนั้นเดียใช้เป็นข้อสอบเก่าหรือว่าเป็นแบบพวกตัวอย่างข้อสอบที่มาทำนะคะแล้วก็เน้นพาร์ทฟังกับพาร์ทอ่านที่ว่าเดียว่า2 พาร์ทเนี่ยได้คะแนนเยอะที่สุดก็คือเพราะว่ามันมีคำตอบเลยแล้วก็สามารถใช้ในหนังสือนั้นได้เลยคือทั้งเล่มเดียทำหมดเลยภายใน2 อาทิตย์แล้วก็แบบฝึกอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแล้วคือถ้าเรามีคำถามอะไรตอนนั้นเดียถามครูได้แต่ก็คือถ้าสมมุติว่าใครแบบไม่เรียนอยู่จีนหรือว่าไม่มีครูหรืออะไรเงี้ยค่ะเดียว่าแบบไม่เป็นไรก็คือทำจากในหนังสือก่อนนะแต่เดียว่าวิธีนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ค่อยเวิร์กเพราะว่าหลังจากที่สอบเสร็จก็จำอะไรไม่ได้เลยคำศัพท์อะไรเงี้ยค่ะมันเหมือนไม่ได้อยู่ในแบบ long term memory มันแค่จำเพื่อไปสอบก็ตอนนี้ก็เลยว่าจะมาสอบใหม่แล้วก็อยากทำให้มันแบบให้มันดีให้มันแบบจำได้จริงๆนะคะก็เลยจะกลับไปแล้วก็ใช้standard course นะคะของ HSK 5 ซึ่งหนังสือเล่มนี้ดีมากมีให้ฟังบทความแล้วก็ให้เราอ่านให้เราเขียนอะไรประมาณนี้เลยแล้วก็มี grammar ด้วยฉะนั้นเดียคิดว่าจริงๆแล้วถ้าสมมติว่าใครอยากสอบแล้วอยากให้มันแบบได้ภาษาจีนก็เดียแนะนำเล่มนี้นะคะแล้วก็คือเล่มคำศัพท์เดียก็ยังใช้เล่มเดิมเหมือนกันตั้งแต่ HSK 4 HSK 5 นะคะแล้วเล่มนี้ก็ดีเหมือนกันเพราะว่ามันง่ายมันอ่านแล้วเราก็รู้เลยว่าเราต้องจำคำศัพท์อะไรบ้างจากนั้นก็ทำเหมือนเดิมก็คือแปะ post-it note ไว้ในห้องของเรียนนะคะเพื่อที่ว่าจะจำคำศัพท์นั้นได้เนาะก็นั่นแหละค่ะสำหรับ HSK 5 เดียคิดว่ามันยากขึ้นมาเยอะเลยก็สำหรับใครที่อยากสอบ HSK 5 นะคะเดียก็คิดว่าก็ต้องพยายามนิดนึงแล้วก็ต้องเน้นจำคำศัพท์นะคะแล้วก็ทำข้อสอบเก่าๆสำหรับ HSK 5 นะคะเดี๋ยวเดียจะลิงก์หนังสือไว้ใน description box นะคะก็คือหาซื้อได้ใน Shopee ใน Lazada อะไรอย่างนี้เลยไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะคือหนังสือพวกนี้เดียว่าดีมากเลยแล้วก็คือมีทั้งแบบฝึกหัดแล้วก็มีหนังสือคำศัพท์แล้วก็สุดท้ายเป็นหนังสือสำหรับข้อสอบนะคะคือ
ทั้ง3เล่มนี้คือเดียใช้หมดเลยแล้วก็รู้สึกว่าดีมากที่นี่นะสำหรับใครที่ว่าจะเรียนภาษาจีนหรือว่าจะสอบ HSK ก็ตามเนี่ยนะคะเดี๋ยวว่าสิ่งที่สำคัญเลยก็คือต้องฝึกฝนบ่อยๆแล้วก็จำคำศัพท์นะคะ2อย่างเนี้ยที่บอกไปว่าสำคัญมากเพราะว่า1จำคำศัพท์ใช่ไหมมันจะทำให้เราสามารถแบบใช้ได้หลายๆอย่างเนาะคำศัพท์มันก็สำคัญไม่ว่าจะเรียนภาษาอะไรโดยเฉพาะภาษาจีนนะคะเราไม่สามารถสะกดได้ไม่เหมือนภาษาไทยเนาะแล้วมันแบบเดาคำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ก็เลยคิดว่าเนี่ยมันสำคัญจริงๆที่ว่าต้องมานั่งจำคำศัพท์พวกนี้แล้วก็ต้องมานั่งคัดจนกว่าเราจะจำได้เนาะแล้วก็อย่างที่2ก็คือฝึกนะคะการฝึกเนี่ยมันก็คือช่วยในให้เราเห็นแบบรูปประโยคต่างๆเนาะแล้วก็คือให้เราฟังด้วยจริงๆแล้วฟังก็สำคัญเราก็จะได้พูดฟังอะไรเงี้ยบ่อยๆก็จะได้แบบว่าได้เซนส์ว่าโอเคภาษาจีนมันก็มีหลายสำเนียงหลายแบบเนาะโอเคค่ะนั่นก็เป็นประสบการณ์ของเดียเนาะที่สอบ HSK 4 HSK 5มานะอย่างที่บอกนะคะเดียสอบมาเมื่อ2ปีที่แล้วตอนนี้เดียก็อยากมาสอบ HSK 5ใหม่เนาะซึ่งเดียก็เปลี่ยนวิธีอย่างที่บอกไปเลยว่าเดียไม่ได้มานั่งแบบจำคำศัพท์อย่างเดียวแล้วก็คือมาแบบทำข้อสอบเก่าๆแล้วนะคือเดียกลับไปแล้วก็ไปเรียนจริงๆแล้วก็หาครูตอนนี้เป็นออนไลน์นะคะแล้วก็คือสิ่งที่เดียคิดว่ามันได้มากที่สุดเลยก็คือจากพวกบทความอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเดียคิดว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรถ้าสมมติว่าสอบผ่านแต่ว่าเราจำคำศัพท์นั้นไม่ได้เอามาใช้ไม่ได้เดียก็เลยคิดว่าโอเคครั้งนี้แบบจะทำแบบจริงๆจังๆนั่นแหละค่ะก็ขอให้ทุกคนไลค์วิดีโอนี้นะคะแล้วก็ subscribe ด้วยนะคะแล้วเจอกันครั้งหน้านะคะบ๊ายบาย